อยอดประสบการณ์จากการเรียนรู้ทั้งในระบบโรงเรียนและนอกระบบโรงเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งณปัจจุบันนี้สภาพแวดล้อมภายนอกถือว่าอันตรายยิ่งสำหรับเด็กเพราะฉะนั้นผู้ปกครองทั้งหลายครับท่านต้องเอาใจใส่เด็กให้มากขึ้นกว่าเดิมลำพังแต่ครูบาอาจารย์คงจะดูแลได้ไม่ทั่วถึงนักอีกส่วนหนึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าชุมชนหมู่บ้านในคณะกรรมการหมู่บ้านในสังคมในคณะกรรมการชุมชนคงจะได้ช่วยกันประคับประคองช่วยกันดูแลทำให้เด็กของไทยได้เด็กของกาฬสินธุ์ได้มีเป็นคนที่จะให้เก่งและเป็นคนดีมีคุณธรรมรักษาวิถีความเป็นคนกาฬสินธุ์นั่นก็คือรักษาวัฒนธรรมที่ดีงามของกาฬสินธุ์ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมด้านดนตรีพื้นเมืองด้านอัตลักษณ์ของการสวมใส่ผ้าแพรวาต้นตาลตะลามผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนคงจะได้บ่งบอกแสดงออกถึงความเชิญชวนพี่น้องผู้ปกครองที่อยู่ณที่นี้ร่วมกับกระผมเปิดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2557 ณ บัดนี้ครับลำดับนี้ท่านประธานในพิธีจะได้ลั่นของชัยขณะนี้พิธีเฉลิมฉลองวันเด็กแห่งชาติได้เกิดขึ้นอย่างสง่างามและโดยการนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติได้กรุณาบนเวทีสักครู่หนึ่งค่ะเพื่อที่จะได้รับฟังคำกล่าวขอบคุณจากหัวใจไม่น้อยจากปากเล็กๆที่จะได้นำเรียนต่อท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านค่ะและในลำดับนี้เด็กหญิงสักุรยาผู้ระยาตัวแทนเด็กๆและเยาวชนจากโรงเรียนเทศบาล1 กาฬสินธุ์วิทยา10ค่ะจะได้เป็นตัวแทนในการกล่าวขอบคุณค่ะกราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านนายกเทศมนตรีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุกุลยาพุทธยานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเทศบาล1 กาฬสินธุ์วิทยา10ค่ะสังกัดสำนักการศึกษาเทศบาล1 กาฬสินธุ์ค่ะในนามของเด็กและเยาวชนหนูขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายกเทศมนตรีตลอดทั้งท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ได้กรุณาเห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชนซึ่งจะเป็นกำลังอันสำคัญของชาติในอนาคตด้วยการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆมาซึ่งไม่ว่าจะเป็นวันเด็กหรือวันใดๆก็ตามสิ่งที่เด็กจะพวกหนูปรารถนาอย่างยิ่งก็คือความรักความใส่ใจจากบุคคลที่หนูรักไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่รวมไปถึงทุกคนในสังคมไทยค่ะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่หนูเจอกับปัญหาหนูต้องการความช่วยเหลือความเข้าใจจากคนที่รักและหนูพูดได้ค่ะวันนี้เป็นวันเด็กเป็นวันที่เด็กๆทุกคนได้รับความรักจากผู้ใหญ่ทุกๆท่านพวกเรารู้สึกซาบซึ้งและอยากจะกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงท้ายนี้หนูขอเป็นตัวแทนเด็กๆด้วยการให้คำสัญญาที่จะปฏิบัติเดินตามคำขวัญวันเด็กที่ท่าน